Thai is a living language, and degree words are a huge part of how people really speak. Before jumping in, here's a quick recap. Ma, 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 ma. Ma used to increase intensity, similar to very or really in English. ที่สุด ที่ทะทะที่ที่สุดสะสะสุดสุดที่สุดที่สุดที่สุด used to show the highest level, similar to the most or adding s in English. โคตรคะคะโคตรโคตรโคตร a very strong casual identifier, similar to extremely, super, or insanely. Used mostly in spoken Thai, especially with friends. Both มาก and ที่สุด come after the word. โคตร always comes before the word. In part 3, we focus on food and taste, difficulty and experience, strong emotion, real-life expressions. อร่อยอะร่อยระร่อยร่อยอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยที่สุดอร่อยที่สุดโคตรอร่อยโคตรอร่อยหวานหวะหวานหวานหวานมากหวานมากหวานที่สุดหวานที่สุดโคตรหวานโคตรหวานเค็มคะเค็มเค็มเค็มมากเค็มมากเค็มที่สุดเค็มที่สุดโคตรเค็มโคตรเค็มเผ็ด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 มากเผ็ดมากเผ็ดที่สุดเผ็ดที่สุดโคตรเผ็ดโคตรเผ็ดขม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 มากขมมากขมที่สุดขมที่สุดโคตรขมโคตรขมง่าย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 มากง่ายมากง่ายที่สุดง่ายที่สุดโคตรง่ายโคตรง่ายยากยากยากมากยากมากยากที่สุดยากที่สุดโคตรยากโคตรยากเร็วเร็วเร็วมากเร็วมากเร็วที่สุดเร็วที่สุดโคตรเร็วโคตรเร็วช้า
ช้าช้าช้ามากช้ามากช้าที่สุดช้าที่สุดโคตรช้าโคตรช้าวุ่นวายวุ่นวะวุ่นวุ่นวายวะวายวายวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายมากวุ่นวายมากวุ่นวายที่สุดวุ่นวายที่สุดโคตรวุ่นวายโคตรวุ่นวายแพงพระแพงแพงแพงมากแพงมากแพงที่สุดแพงที่สุดโคตรแพงโคตรแพงถูกทะถูกถูกถูกมากถูกมากถูกที่สุดถูกที่สุดโคตรถูกโคตรถูกน่ารำคาญน่านะน่ารำรำคาญคานน่ารำคาญน่ารำคาญน่ารำคาญมากน่ารำคาญมากน่ารำคาญที่สุดน่ารำคาญที่สุดโคตรน่ารำคาญโคตรน่ารำคาญน่าเบื่อน่าน่าเบื่อบะเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อมากน่าเบื่อมากน่าเบื่อที่สุดน่าเบื่อที่สุดโคตรน่าเบื่อโคตรน่าเบื่อน่ากลัวน่าน่ากลัวกระกลัวน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดโคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวน่าเกลียดน่าเกลียดเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดมากน่าเกลียดมากน่าเกลียดที่สุดน่าเกลียดที่สุดโคตรน่าเกลียดโคตรน่าเกลียดสบายสะบายบายสบายสบายมากสบายมากสบายที่สุดสบายที่สุดโคตรสบายโคตรสบายอึดอัดอึดอึดอัดอัดอึดอัดอึดอัดมากอึดอัดมากอึดอัดที่สุดอึดอัดที่สุดโคตรอึดอัดโคตรอึดอัดคุ้ม
คะคะคุ้มคุ้มคุ้มมากคุ้มมากคุ้มที่สุดคุ้มที่สุดโคตรคุ้มโคตรคุ้มเปลืองประเปลืองเปลืองเปลืองมากเปลืองมากเปลืองที่สุดเปลืองที่สุดโคตรเปลืองโคตรเปลืองตึงตะตึงตึงตึงมากตึงมากตึงที่สุดตึงที่สุดโคตรตึงโคตรตึง You have now learned how Thai Digi words work across many real-life situations, feelings, opinions, food, and everyday experiences. This is how Thai people naturally add emotion and intensity when they speak. There are many more deeply words out there, and new expressions appear all the time. The key is simple: listening, practice, and don't be afraid to try. If you found this series helpful, feel free to go back and review part 1 and part 2 again. Thanks for learning Thai with me and see you in the next video. แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ